ทรหัสพระไตรปิฎกเปิดโปงความลับอายตนะหกกับดักแห่งทุกข์หยุดก่อนตกเป็นทาสอายตนะเส้นทางสุขหายนะในวัฏวนและคำถามอันเป็นประหนึ่งกุญแจสำคัญที่นักภาวนาหลายท่านอยากรู้วิญญาณเป็นอนัตตาจริงหรือทั้งหมดนี้มีคำตอบที่คุณรู้แล้วจะต้องทึ่งสนใจใคร่รู้ตามมาครับอ่านให้ฟังสมัยหนึ่งท่านพระอานนท์และท่านพระกัมมพูพำนักอยู่ณวัดโคสิตารามเขตกรุงโกสัมพีครั้นในเวลาเย็นท่านพระกัมมพูออกจากที่หลีกเร้นแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจกันแล้วได้เรียนถามท่านพระอานนท์ว่าท่านอานนท์ตาเกี่ยวข้องกับรูปรูปเกี่ยวข้องกับตาหูเกี่ยวข้องกับเสียงเสียงเกี่ยวข้องกับหูจมูกเกี่ยวข้องกับกลิ่นกลิ่นเกี่ยวข้องกับจมูกลิ้นเกี่ยวข้องกับรสรสเกี่ยวข้องกับลิ้นกายเกี่ยวข้องกับโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะเกี่ยวข้องกับกายใจเกี่ยวข้องกับธรรมารมณ์ธรรมารมณ์เกี่ยวข้องกับใจหรือท่านพระอานนท์ตอบว่าท่านกัมมพูตาไม่เกี่ยวข้องกับรูปรูปก็ไม่เกี่ยวข้องกับตาแต่เพราะอาศัยตาและรูปทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นตาและรูปนั้นจึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้นกล่าวโดยย่อความสัมพันธ์อันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ยังรวมไปถึงอายตนะภายในและอายตนะภายนอกคู่อื่นๆที่เหลืออีกด้วยกล่าวคืออายตนะภายในไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกก็ไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายในแต่เพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นทำให้อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจและอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมจึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้นท่านผู้มีอายุเปรียบเหมือนโคดำกับโคขาวเขาผูกติดกันด้วยสายคร่าวหรือด้วยเชือกเส้นเดียวกันผู้ใดพึงมากล่าวอย่างนี้ว่าโคดำเกี่ยวเนื่องกับโคขาวโคขาวเกี่ยวเนื่องกับโคดำผู้นั้นเมื่อกล่าวอย่างนี้เขาจะพึงกล่าวได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องครับโคดำไม่เกี่ยวเนื่องกับโคขาวแม้โคขาวก็ไม่เกี่ยวเนื่องกับโคดำแต่โคทั้งสองตัวนั้นถูกเขาผูกด้วยสายเชือกเส้นเดียวกันสายเชือกนั้นจะเกี่ยวเนื่องกันในโคทั้งสองตัวนั้นผู้มีอายุฉันใดก็ฉันนั้นตาไม่เกี่ยวข้องกับรูปรูปก็ไม่เกี่ยวข้องกับตาแต่เพราะอาศัยตาและรูปทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นทำให้ตาและรูปจึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้นความสัมพันธ์อันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ยังรวมไปถึงอายตนะภายในและอายตนะภายนอกคู่อื่นๆที่เหลือด้วยกล่าวคืออายตนะภายในไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกก็ไม่เกี่ยวข้องกับอายตนะภายในแต่เพราะอาศัยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกทั้งสองนั้นฉันทราคะจึงเกิดขึ้นทำให้อายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจและอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมจึงเกี่ยวข้องกันในฉันทราคะนั้น 7. อุทายีสูตรว่าด้วยพระอุทยีสมัยหนึ่งท่านพระอานนท์และท่านพระอุทยีอยู่ณวัดโคสิตารามเขตกรุงโกสัมพีครั้นในเวลาเย็นท่านพระอุทยีออกจากที่หลีกเล้นแล้วเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจกันแล้วได้เรียนถามท่านพระอานนท์ว่าท่านอานนท์กายนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกเปิดเผยประกาศแล้วโดยประการต่างๆว่ากายนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้ชั้นใดแม้วิญญาณนี้ท่านอาจบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนกทำให้ง่ายว่าวิญญาณนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้ฉันนั้นหรือท่านพระอานนท์ตอบว่าท่านอุทยีกายนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกเปิดเผยประกาศแล้วโดยประการต่างๆว่ากายนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้ฉันใดแม้วิญญาณนี้ผมอาจบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก
ทำให้ง่ายว่าวิญญาณนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้ฉันนั้นเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิดไม่ใช่หรือเป็นอย่างนั้นขอรับเหตุและปัจจัยเพื่อให้จักขุวิญญาณเกิดพึงดับทุกสิ่งโดยอาการทั้งหมดทุกอย่างไม่เหลือโดยประการทั้งปวงจักขุวิญญาณจะพึงปรากฏบ้างหรือไม่ปรากฏขอรับจักขุวิญญาณพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกเปิดเผยประกาศแล้วโดยประการต่างๆว่าวิญญาณนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้กล่าวโดยย่อเพราะอาศัยหูและเสียงโสตวิญญาณจึงเกิดเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นคณะวิญญาณจึงเกิดเพราะอาศัยลิ้นและรสชิวหาวิญญาณจึงเกิดเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะกายวิญญาณจึงเกิดเพราะอาศัยใจและธรรมอารมณ์มโนวิญญาณจึงเกิดเมื่อเหตุและปัจจัยเพื่อให้มโนวิญญาณเกิดพึงดับทุกสิ่งโดยประการทั้งปวงทั้งหมดทุกอย่างไม่เหลือโดยประการทั้งปวงมโนวิญญาณพึงปรากฏบ้างหรือไม่ปรากฏครับมโนวิญญาณพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกเปิดเผยประกาศแล้วโดยประการต่างๆว่าวิญญาณนี้เป็นอนัตตาแม้เพราะเหตุนี้ผู้มีอายุเปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการแก่นไม้เที่ยวแสวงหาแก่นไม้ถือขวานที่คมเข้าไปสู่ป่าพบต้นกล้วยใหญ่ตรงต้นใหม่สูงมากในป่าแห่งนั้นเขาพึงตัดโคนแล้วตัดปลายปอกกาบออกก็ยังไม่พบแม้กระพี้ที่ต้นกล้วยนั้นแล้วที่ไหนจะพบแก่นได้เล่าฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุไม่พิจารณาเห็นอัตตาหรือสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาในภาษายตนะ6ประการท่านเมื่อไม่พิจารณาเห็นอย่างนี้ย่อมไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกเมื่อไม่ยึดถือก็ไม่ดิ้นรนเมื่อไม่ดิ้นรนก็ดับไปเฉพาะตนเองรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป 8. อธิตปริยายสูตรว่าด้วยอธิตบรรยายครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงอธิตบรรยายและธรรมบรรยายแก่เธอทั้งหลายก็แลอธิตบรรยายและธรรมบรรยายนั้นเป็นอย่างไรกล่าวคือบุคคลแทงจักขุนศีด้วยเหลาเหล็กที่ร้อนไฟติดลุกโชนโชติช่วงยังประเสริฐกว่าส่วนการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตานั้นไม่ประเสริฐเลยวิญญาณที่เนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะเมื่อตั้งอยู่ก็พึงตั้งอยู่ได้แต่ถ้าบุคคลกระทำกาลกิริยาคือตายในสมัยนั้นก็เป็นไปได้ที่บุคคลนั้นจะพึงถึงคติหนึ่งในสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเราเห็นโทษนี้แลจึงกล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลทะลวงโสตินทรีย์ด้วยขอเหล็กที่คมคว้านคณินทรีย์ด้วยมีดตัดเล็บที่คมเฉือนชิวหินทรีย์ด้วยมีดโกนที่คมแทงกายินทรีย์ด้วยหอกที่คมไฟติดลุกโชนโชติช่วงยังประเสริฐกว่าส่วนการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในเสียงที่พึงรู้แจ้งทางหูในกลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูกในรสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นในโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายไม่ประเสริฐเลยเพราะวิญญาณที่เนื่องด้วยความยินดีในนิมิตหรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะเมื่อตั้งอยู่พึงตั้งอยู่ได้แต่ถ้าบุคคลกระทำกาลกิริยาคือตายในสมัยนั้นก็เป็นไปได้ที่บุคคลนั้นจะพึงถึงคติหนึ่งในสองอย่างกล่าวคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเราเห็นโทษนี้แลจึงกล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายความหลับยังประเสริฐกว่าแต่ถ้าว่าความหลับนั้นเป็นหมันสำหรับผู้มีชีวิตไร้ผลสำหรับผู้มีชีวิตเป็นความเขลาสำหรับผู้มีชีวิตส่วนบุคคลตกอยู่ในอำนาจของวิตกเช่นใดแล้วพึงทำลายโศกให้แตกกันก็ไม่ควรตรึกหรือวิตกเช่นนั้นเลยเราเห็นโทษนี้แลว่าเป็นหมันสำหรับผู้มีชีวิตจึงกล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายในข้อนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมเห็นดังนี้ว่าจากขุนศีที่บุคคลแทงด้วยเหลาเหล็กที่ร้อน
โสตินทรีย์ที่บุคคลทะลวงด้วยขอเหล็กที่คมคานินทรีย์ที่บุคคลคว้านด้วยมีดตัดเล็บที่คมจิวหินทรีย์ที่บุคคลเฉือนด้วยมีดโกนที่คมกายินทรีย์ที่บุคคลแทงด้วยเหลาเหล็กที่คมไฟติดลุกโชนโชติช่วงยกไว้ก่อนเอาเถิดเราจะใส่ใจข้อนี้ว่าตาหรือจักขุไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงจักขุวิญญาณไม่เที่ยงจักขุสัมผัสไม่เที่ยงหูหรือโสตะไม่เที่ยงเสียงหรือสัทธะไม่เที่ยงโสตวิญญาณไม่เที่ยงโสตสัมผัสไม่เที่ยงจมูกหรือคานะไม่เที่ยงกลิ่นหรือคันทะไม่เที่ยงคณะวิญญาณไม่เที่ยงคณะสัมผัสไม่เที่ยงลิ้นหรือชิวหาไม่เที่ยงรสไม่เที่ยงชิวหาวิญญาณไม่เที่ยงชิวหาสัมผัสไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงสัมผัสหรือผลทพะไม่เที่ยงกายวิญญาณไม่เที่ยงกายสัมผัสไม่เที่ยงแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเพราะโสตสัมผัสเพราะคณะสัมผัสเพราะชิวหาสัมผัสเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยงด้วยประการชนี้เอาเถิดความหลับนั้นยกไว้ก่อนเราจะพึงใส่ใจข้อนี้ว่ามโนไม่เที่ยงธรรมารมณ์ไม่เที่ยงมโนวิญญาณไม่เที่ยงมโนสัมผัสไม่เที่ยงแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยงด้วยประการฉนี้อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัสกล่าวโดยย่อมเบื่อหน่ายในสรายตนะย่อมเบื่อหน่ายแม้ในความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปภิกษุทั้งหลายนี่แหละคืออธิตตบรรยายและธรรมบรรยายเป็นชนิแลอรรถกถาอธิบายว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะหมายถึงการแยกถือว่ามืองามเท้างามเป็นต้นคำว่าสลายตนะหมายถึงอายตนะ12อันได้แก่อายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6มีลักษณะความเป็นวัตถุและทวารเป็นผลมีนามรูปเป็นเหตุทำให้เกิดวัฏวนอันยาวนานคำนี้มักปรากฏอยู่ในหลักปฏิจจสมุปบาทคำว่าฉันทราคะหมายถึงความกำหนัดพอใจรักใคร่ยินดีติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมลมอนัตตาหมายถึงภาวะที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงและไม่สามารถบังคับบัญชาได้อายตนะหมายถึงทวารหรือประตูแห่งการรับรู้ประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะสัมผัสหมายถึงการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกทำให้เกิดวิญญาณหรือการรับรู้กลับมาที่พระสูตรหลักในข้อที่9ปัทมหัตถปาโทปมาสูตรเรื่องอุปมาว่าด้วยมือและเท้าสูตรที่1ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อมือทั้งสองมีอยู่การจับและการวางก็ปรากฏเมื่อเท้าทั้งสองมีอยู่การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏเมื่อข้อทั้งหลายมีอยู่การคู่เข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏเมื่อท้องมีอยู่ความหิวและความกระหายก็ปรากฏชั้นใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเมื่อจักขุมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในจึงเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยกล่าวโดยย่อเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะคณะสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย
เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยสุขและทุกข์อันเป็นภายในจึงเกิดขึ้นตรงกันข้ามเมื่อมือทั้งสองไม่มีการจับและการวางก็ไม่ปรากฏเมื่อเท้าทั้งสองไม่มีการก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏเมื่อข้อทั้งหลายไม่มีการคู่เข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏเมื่อท้องไม่มีความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อจักขุไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยกล่าวโดยย่อเพราะไม่มีโสตสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีคณะสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีกายสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีมโนสัมผัสเป็นปัจจัยสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นข้อ10ทุติยหัตถปาโทปมาสูตรเรื่องอุปมาด้วยมือและเท้าสูตรที่สองพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อมือทั้งสองมีอยู่การจับและการวางก็มีเมื่อเท้าทั้งสองมีอยู่การก้าวไปและการถอยกลับก็มีเมื่อข้อทั้งหลายมีอยู่การคู่เข้าและการเหยียดออกก็มีเมื่อท้องมีอยู่ความหิวและความกระหายก็มีชั้นใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลายเมื่อจักขุมีอยู่สุขและทุกข์อันเป็นภายในจึงเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยกล่าวโดยย่อเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะคณะสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยสุขและทุกข์อันเป็นภายในจึงเกิดขึ้นในทางกลับกันเมื่อมือทั้งสองไม่มีการจับและการวางก็ไม่มีเมื่อเท้าทั้งสองไม่มีการก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่มีเมื่อข้อทั้งหลายไม่มีการคู่เข้าและการเหยียดออกก็ไม่มีเมื่อท้องไม่มีความหิวและความกระหายก็ไม่มีภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อจักขุไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะไม่มีจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยกล่าวโดยย่อเพราะไม่มีโสตสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีคณะสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีกายสัมผัสเป็นปัจจัยเพราะไม่มีมโนสัมผัสเป็นปัจจัยสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้นรวมความว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการบันทึกบทสนทนาระหว่างท่านพระอานนท์และพระภิกษุอีกสองรูปคือพระกามภูและพระอุทยีเนื้อหาในบทสนทนานี้ท่านพระอานนท์ได้ชี้ให้เห็นว่าตาและรูปไม่ได้เกี่ยวดองกันแต่เป็นเพียงเพราะอาศัยตาและรูปทำให้ฉันทราคะจึงเกิดขึ้นเช่นเดียวกันจิตและธรรมารมณ์ก็ไม่ได้เกี่ยวดองกันแต่เป็นเพียงเพราะอาศัยจิตและธรรมารมณ์ทำให้ฉันทราคะจึงเกิดขึ้นในส่วนของพระอุทายีท่านพระอานนท์ได้ยกตัวอย่างการเกิดขึ้นของจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นจากอายตนะหกและแสดงให้เห็นว่าเมื่ออายตนะหกดับไปจิตวิญญาณก็ดับไปโดยไม่มีตัวตนที่แท้จริงส่วนพระกามภูท่านได้ยกตัวอย่างโคดำและโคขาวที่ถูกผูกติดกันด้วยเชือกเส้นเดียวกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้โคดำและโคขาวจะอยู่ใกล้กันแต่ก็ไม่เกี่ยวดองกันแต่เป็นเพียงเชือกเส้นเดียวกันที่ทำให้โคดำและโคขาวสัมพันธ์กันส่วนอีก3พระสูตรที่เหลือนั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโดยพระองค์เองกล่าวคือในส่วนของอธิตปริยายสูตรทรงแสดงโทษของการยึดติดในนิมิตและอนุพยัญชนะของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและความหลับพร้อมทั้งอธิบายการเจริญสติปัฏฐานเพื่อละความยึดติดดังกล่าวทรงให้กุญแจเป็นข้อความสำคัญไว้ว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูปที่พึงรู้แจ้งทางตานั้นไม่ประเสริฐเลยเพราะถ้าบุคคลสิ้นใจตายลงไปในขณะนั้นก็เป็นไปได้ที่เขาจะถึงคติหนึ่งใน2อย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานด้วยจิตที่ยึดติดถือมั่นนั้นเพราะฉะนั้นอริยสาวกผู้ได้สดับรู้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุย่อมเบื่อหน่ายในรูปย่อมเบื่อหน่ายในจักขุวิญญาณย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัสเป็นต้นในส่วนของปัทมหัตถปาโทปมาสูตรทรงตรัสอุปมาความสัมพันธ์ระหว่างอายตนะผัสสะเวทนาว่าเป็นเช่นเดียวกับมือเท้าข้อต่อและท้องกุญแจสำคัญก็คือ
เมื่อมือทั้งสองมีอยู่ การจับและการวางก็ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งสองมีอยู่ การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายมีอยู่ การคูเข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อท้องมีอยู่ ความหิวและความกระหายก็ปรากฏ ตรงกันข้าม เมื่อมือทั้งสองไม่มี การจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งสองไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายไม่มี การคุกเข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏ เมื่อท้องไม่มี ความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏ ในข้อสุดท้าย ทุติยหัตถปาโทปมาสูตรทรงเน้นย้ำอุปมาความสัมพันธ์ระหว่างอายตนะผัสสะเวทนา ว่าเป็นเช่นเดียวกับมือ เท้า ข้อต่อ และท้อง ในทำนองเดียวกับปฐมหัตถปาโทปมาสูตร สรุปว่าพระสูตรทั้ง5ในคลิปนี้ อธิบายหลักธรรมสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอายตนะผัสสะเวทนา ความเป็นอนัตตาของวิญญาณ โทษของการยึดติดในนิมิตและการเจริญสติปัฏฐานเพื่อความหลุดพ้น โดยใช้ภาษาง่ายๆและยกตัวอย่างเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย เพื่อเปิดโปงความลับของอายตนะ6กับดักแห่งทุกข์ให้เรารู้เท่าทันก่อนนำตนเข้าสู่เส้นทางแห่งหายนะในวัฏวนอันมืดมนอนทการและยาวนาน จบ หากท่านใดสนใจอยากค้นคว้าต่อ ก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม18หน้า227ข้อ233เป็นต้นไป จากข้อที่6กามภูสูตรถึงข้อที่10ทุติยหัตถปาโทปมาสูตร สุดท้ายนี้ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสม ขอบคุณครับ